เชื่อไหมคะว่ากลางท้องนาเขียวขจีของเมืองพนัสนิคมในวันนี้เมื่อเกือบ 4,000 ปีก่อนเคยเป็นชายหาดที่มีคลื่นทะเลซัดถึงและพอเวลาผ่านไปหลายร้อยปีพื้นที่ไม่ไกลกันกลับเติบโตกลายเป็นเมืองพระรถนครคูน้ำคันดินที่ต้อนรับเรือสินค้าทั้งจากจีนและเปอร์เซียวันนี้เราจะพาคุณเดินทางข้ามเวลาย้อนรอยผืนดินเดียวกันจากทะเลโบราณสู่เมืองการค้าจุดเริ่มต้นอยู่ที่บ้านโคกพนมดีค่ะหากมองจากระยะไกลเนินดินตรงนี้จะดูเหมือนเกาะเล็กๆลอยอยู่กลางท้องนาและนั่นก็คือเหตุผลที่คนยุคโบราณเลือกมาตั้งหลักแหล่งกันที่นี่เพราะเดินทางออกทะเลหาอาหารได้สะดวกนักโบราณคดีพบว่าชุมชนที่นี่เคยอยู่อาศัยต่อเนื่องกันยาวนานถึง500ปีหรือนับได้ก็ราวๆ 17-20 รุ่นคนเลยทีเดียวค่ะมีการพบโครงกระดูกฝังทับซ้อนกันหลายชั้นเหมือนเป็นความตั้งใจของคนรุ่นหลังที่จะวางบรรพบุรุษไว้ใกล้ๆกันสิ่งของที่พบใต้ดินไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยเปลือกปูหรือกระดูกปลาบอกเราว่าคนที่นี่ผูกพันกับทะเลแต่พอเวลาผ่านไปพวกเขาก็เริ่มรู้จักการทำเกษตรมีเมล็ดข้าวและเริ่มติดต่อค้าขายกับคนภายนอกหนึ่งในโครงกระดูกจำนวน154โครงที่มีการขุดพบก็คือร่างของหญิงสาวในหลุมฝังศพหมายเลข15หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าเจ้าแม่โคกพนมดีบนร่างของเธอประดับด้วยลูกปัดเปลือกหอยมากกว่า100,000 ชิ้นสะท้อนให้เห็นว่าสังคมในยุคนั้นเริ่มมีการแบ่งงานมีช่างฝีมือและมีคนสำคัญในชุมชนเกิดขึ้นแล้วโคกพนมดีจึงไม่ได้เป็นแค่แหล่งโบราณคดีแต่คือพื้นที่ที่บันทึกวิถีชีวิตความผูกพันและความทรงจำของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้อย่างน่าทึ่งจากยุคโคกพนมดีมาถึงยุคเมืองพระรถมีช่องว่างทางเวลายาวนานกว่า 2,000 ปีเลยนะคะจากหลักฐานที่ค้นพบก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าคนทั้งสองยุคนี้คือคนกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าแต่สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาทั้งสองไว้ก็คือธรรมชาติและทำเลค่ะพนัสนิคมตั้งอยู่ตรงรอยต่อระหว่างที่สูงกับที่ราบลุ่มพอเวลาผ่านไปทะเลถอยห่างออกไปพื้นที่ชายทะเลเดิมก็ค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นผืนดินที่เหมาะแก่การทำการเกษตรมีลำน้ำเชื่อมต่อไปยังคลองพานทองแล้วก็ออกสู่อ่าวไทยได้พอถึงยุคที่ภูมิภาคนี้เริ่มเกิดชุมชนเมืองขึ้นทำเลเดิมตรงนี้ก็กลับมามีความหมายอีกครั้งในฐานะจุดเชื่อมต่อระหว่างชุมชนแผ่นดินใหญ่กับเส้นทางสายน้ำค่ะ เมืองพระรถตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าพระธาตุใกล้ๆกับตัวอำเภอพนัสนิคมเลยค่ะ
แม้ที่นี่จะไม่มีกำแพงอิฐหรือปราสาทหินสูงใหญ่ให้เห็นแต่ถ้าเราสังเกตดีๆผังเมืองโบราณยังคงซ่อนอยู่ในคูน้ำและแนวคันดินที่ล้อมรอบพื้นที่นี้ไว้เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมากในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 18 หรือในยุคทวาราวดีตอนปลายจนถึงยุควัฒนธรรมเขมรคันดินใช้นำทิศทางและป้องกันภัยส่วนคูน้ำใช้ทั้งกักเก็บระบายน้ำและเป็นเส้นทางการเดินทางสายน้ำต่างๆทำให้เมืองพระรถติดต่อกับชุมชนรอบข้างได้สะดวกเมืองนี้จึงไม่ได้เป็นเมืองท่าชายทะเลตรงๆที่เรือลำใหญ่จะมาจอดแต่ทำหน้าที่เป็นเมืองท่าภายในรวบรวมผลผลิตทอผ้าทำโลหะแล้วส่งผ่านลำน้ำออกสู่เครือข่ายการค้าทางทะเลที่กว้างใหญ่กว่าค่ะโบราณวัตถุที่ขุดพบในเมืองพระรถมีทั้งเหรียญสำริดสมัยราชวงศ์ถังจากจีนและเศษภาชนะดินเผาเคลือบสีฟ้าสดใสจากอ่าวเปอร์เซียสิ่งของเหล่านี้เดินทางเปลี่ยนมือจากพ่อค้าเปอร์เซียหรือชาวจีนผ่านเครือข่ายการค้ามาเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่นี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะที่ยืนยันว่าเมืองเล็กๆในแผ่นดินชลบุรีไม่เคยอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่เชื่อมต่ออยู่กับโลกใบใหญ่ในยุคนั้นค่ะในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองอีกฝากหนึ่งของโลกที่ทะเลบอลติกก็มีเมืองการค้าบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งกำลังเติบโตขึ้นและต้องใช้วิธีอ่านอดีตผ่านแนวดินเหมือนกันเมืองนั้นมีชื่อว่าบีก้าค่ะตั้งอยู่ในประเทศสวีเดนเป็นเมืองการค้าสำคัญมากในยุคไวกิ้งบีก้าไม่มีพระราชวังหินอาคารส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้สิ่งที่เหลือไว้ให้ศึกษาในปัจจุบันจึงมีเพียงร่องรอยคันดินเนินฝังศพและแนวท่าเรือไม่ต่างจากเมืองพระรถที่เราต้องอ่านอดีตผ่านคูน้ำคันดินเลยเช่นเดียวกันค่ะที่บีก้านักโบราณคดีพบเหรียญเงินจากโลกมุสลิมและสินค้าจากดินแดนห่างไกลส่วนเมืองพระรถ
พบเหรียญจีนและเครื่องถ้วยเปอร์เซียแม้จะอยู่คนละฝั่งโลกและใช้ชีวิตต่างกันแต่ทั้งสองเมืองสะท้อนบทบาทเดียวกันนั่นคือการเป็นจุดเชื่อมต่อบนเส้นทางการค้าโลกยุคโบราณและเมื่อเส้นทางการค้าเปลี่ยนไปทั้งบีก้าและเมืองพระรถต่างก็ค่อยๆลดบทบาทลงความรุ่งเรืองของเมืองไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของกำแพงเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับสายน้ำและเส้นทางที่ผู้คนเดินทางผ่านด้วยค่ะนอกจากหลักฐานทางโบราณคดีแล้วชื่อเมืองพระรถยังผูกพันกับวรรณคดีและตำนานเรื่องพระรถเมรีหรือนาง12คนในพื้นที่มักเชื่อมโยงสระน้ำเนินดินหรือร่องรอยต่างๆเข้ากับฉากในตำนานแม้ตำนานจะไม่ใช่ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ตรงๆแต่มันคือวิธีที่คนรุ่นหลังใช้รักษานามและเรื่องราวของเมืองโบราณแห่งนี้ไว้ไม่ให้สูญหายไปโบราณคดีบอกเราว่าคนยุคก่อนใช้อย่างไรส่วนตำนานบอกเราว่าคนรุ่นหลังจดจำอย่างไรเรื่องราวจากโคกพนมดีสู่เมืองพระรถทำให้เราได้เห็นการเดินทางของผืนดินที่ไม่เคยหยุดนิ่งจากชุมชนชายทะเลสู่เมืองคูน้ำคันดินที่เปิดรับโลกกว้างบางครั้งร่องรอยความยิ่งใหญ่ในอดีตอาจไม่ได้ตั้งตระหง่านเป็นสิ่งก่อสร้างใหญ่โตแต่มันแฝงอยู่ในเปลือกหอยชิ้นเล็กๆเศษเหรียญโบราณหรือแนวคูน้ำที่ยังหลงเหลือไว้ให้เราได้สัมผัสว่าครั้งหนึ่งที่นี่คือเมืองค่ะหากชอบเรื่องราวข้ามเวลาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง The Time Travelist ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า The Time Travelist Time to Explore สวัสดีค่ะ